เป็นพิเศษได้นะครับนอกจากนะครับเราก็จะมีพวกระบบ lockout tagout นะครับสำหรับการที่เข้าไปทำงานนะครับเพื่อที่ ensure ว่าหลังจากที่เราตัดไฟเรียบร้อยนะครับผมเช็คเรียบร้อยแล้วว่าไม่มีไฟนะครับแล้วก็มีการสับลงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการ lockout tagout นะครับเพื่อที่จะให้มั่นใจว่าช่วงที่เราเข้าไปทำงานกับอุปกรณ์นะครับจะไม่มีพนักงานท่านอื่นนะครับที่มาดูแล้วก็อาจจะออนไฟกลับขึ้นมานะครับก็จะทำให้เราคนที่ไปทำงานที่อุปกรณ์เนี่ยมีความเสี่ยงนะครับเราก็จะมีการทำตัว lockout tagout ที่ตัว isolation device นะครับถัดมานะครับเป็นเรื่องของตัว working binary นะครับเวลาเราก็จะเข้าไปทำงานเกี่ยวกับตัวอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับโดยปกติเนี่ยนะครับมันก็จะมีเรื่องของที่เราเรียกว่าตัว shock protection boundary นะครับก็คือว่าเป็นบริเวณ boundary นะครับที่มีความเสี่ยงที่จะโดนelectric shock ได้นะครับซึ่งตัว boundary ตัวนี้นะครับเราจะเรียกว่า limited approach boundary นะครับก็คือว่าเป็นบริเวณที่สามารถเข้าไปได้นะครับเฉพาะคนที่เป็น qualified person นะครับหรือว่าเป็น authorized person ในหน้าก่อนหน้านี้นะครับก็คือเป็น AP CP AP หรือ SAEP นะครับเพราะว่าถ้าเข้ามาในบริเวณนี้นะครับก็จะมีความเสี่ยงจากการโดนไฟดูดนะครับทีนี้นะครับพอเลยบริเวณนี้เข้ามานะครับถัดมานะครับก็จะมี boundary อีกตัวหนึ่งนะครับที่เราเรียกว่า restricted boundary นะครับก็คือว่าเป็นบริเวณของคนที่เข้ามาทำงานเกี่ยวกับตัว export equipment ตัวนี้แล้วนะครับก็คือตัวนี้เนี่ยนะครับคนที่จะเข้ามาทำงานในบริเวณนี้นะครับก็จะต้องใส่อุปกรณ์นะครับหรือใช้อุปกรณ์เช่นพวก Insulate Tool นะครับในการที่จะเข้ามาทำงานในบริเวณที่อาจจะเป็นไร้ผ่านนะครับทีนี้นะครับเวลาเราเปิดตู้นะครับอย่างที่เราเรียนกันมานะครับว่าพอเวลาเราเปิดตู้นะครับrisk อย่างหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับก็คือในเรื่องของตัว arc fault risk นะครับก็เราก็จะมี boundary อีกตัวนะครับซึ่งเรียกว่า arc fault boundary นะครับโดยarc fault boundary ตัวนี้นะครับเราก็จะต้องทำการคำนวณนะครับก็คือว่ามีการใส่ค่ากระแสและวงจรนะครับรวมถึงใส่ค่าตัวทริปนะครับว่าอุปกรณ์ป้องกันเนี่ยจะทริปในเวลาเท่าไหร่นะครับในตัวซอฟต์แวร์นะครับก็จะคำนวณมาให้นะครับว่าตัว arc fault boundary เนี่ยนะครับเป็นเท่าไหร่นะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับระดับของ arc fault นะครับว่ามันเยอะขนาดไหนนะครับซึ่งตัว arc fault boundary นี้ครับอาจจะกว้างกว่าหรือว่ากว้างน้อยกว่าตัว limited approach boundary ได้นะครับโดยการตั้ง barricade ตัวนี้นะครับก็จะตั้งตาม boundary ที่กว้างที่สุดนะครับเพื่อป้องกันให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยครับไม่ให้เข้าไปในบริเวณดังกล่าวนะครับหน้านี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างของ corrective protective equipment นะครับในกรณีที่เข้าไปทำงานในบริเวณที่เป็น restricted boundary นะครับตัวอย่างนะครับก็เช่นตัว insulated tool นะครับก็คือพวกประแจนะครับที่เป็นฉนวนนะครับไขควงนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ top wrench นะครับที่มีฉนวนนะครับแล้วก็ถัดมานะครับก็เป็นเรื่องของตัว insulating mat นะครับในกรณีที่ไปทำงานเนี่ยก็อาจจะเอาตัว insulating matting นะครับปูที่พื้นนะครับถ้าเกิดว่าจังหวะที่เราพลาดไปโดนส่วนที่เป็นไร้ผ่าเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้กระแสไม่ครบวงจรนะครับก็จะทำให้เราไม่โดนไฟดูดนะครับหรือถ้าเกิดไม่เป็นตัว insulating matting ตัวนี้นะครับก็อาจจะเป็นตัว insulating footstool นะครับก็คือเป็นที่ยืนนะครับที่เป็นฉนวนนะครับที่เราพูดกล่าวมานะครับเกือบทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัว preventive นะครับก็คือว่าเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่เป็น top event เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์อันนี้ขึ้นมานะครับเราก็จะมีตัว protection นะครับหรือตัว mitigation นะครับเพื่อที่จะบรรเทานะครับหรือลด consequence จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับโดยถ้าเราไปเทียบกับตัว She-Risk Metric นะครับผมก็คือว่าการที่เรามีตัว prevention นะครับก็คือเราก็จะช่วยลดตัว likelihood นะครับให้มันลดลงนะครับแล้วก็สำหรับตัวที่เราใส่ protection เข้าไปนะครับเพื่อที่จะลด consequence ของมันลงมานะครับก็คือลดจาก5นะครับลงมาเหลือ4เหลือ3นะครับอยู่ในระดับที่เหมาะสมนะครับ
สำหรับตัวที่ช่วยลดตัว consequence นะครับก็คือตัวอุปกรณ์ PPE ที่เราสวมใส่นะครับซึ่งตัวอุปกรณ์ PPE ที่เราสวมใส่นะครับก็คือยกตัวอย่างเช่นหมวกเซฟตี้นะครับเป็นตานิรภัยนะครับเซฟตี้กัสหรือตัว coverall นะครับหรืออาจจะเป็นตัวถุงมือนะครับสำหรับงานไฟฟ้านะครับซึ่งก็ต้องมีเหมาะสมกับแรงดันไฟฟ้าที่เราจะเอาไปใช้งานนะครับรวมถึงตัว safety shoe นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไปทำงานกับตู้ไฟฟ้าที่มีความเสี่ยงจาก arc flash นะครับเราก็อาจจะต้องใส่ตัวชุด arc flash suit ไปด้วยนะครับเรามาลองดูตัวอย่างคำถามสำหรับโมดูลนี้กันนะครับสมมุติว่าเราโดน request นะครับให้ไปช่วยsupport งานไฟฟ้านะครับไปแก้ไขปัญหาอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับทีนี้นะครับระหว่างที่เราไปทำการช่วยงานนะครับก็ไปเจอว่าช่างไฟนะครับที่ไปทำงานกับเราเนี่ยนะครับเขาไปทำงานโดยที่ไม่ใส่ PPE นะครับถ้าเกิดว่าเราไปเจอสถานการณ์นี้นะครับเราควรจะทำยังไงนะครับระหว่างข้อ A นะครับก็คือไม่ต้อง worry อะไรนะครับ not worry นะครับเพราะว่าช่างไฟเนี่ยเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วนะครับว่าเขากำลังทำอะไรอยู่นะครับหรือว่าข้อ B นะครับให้หยุดงานนะครับแล้วก็ให้บอกช่างไฟฟ้านะครับให้ไปสวมใส่ PPE นะครับให้เหมาะสมกับงานที่กำลังทำอยู่นะครับคำตอบนะครับก็คือข้อ B นะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราไปเจอว่าช่างไฟเนี่ยนะครับเขาไม่ได้สวมใส่ PPE นะครับก็ให้ทำการหยุดงานนะครับแล้วก็ให้ช่างไฟท่านนั้นนะครับไปสวมใส่ PPE ให้เหมาะสมกับงานที่เขากำลังทำอยู่นะครับ